我好喜欢秋天哦。我也喜欢秋天，因为秋天的微风吹起来凉凉的，很舒服。虽然风吹起来很舒服，可是会让人想睡觉。我比较喜欢去野餐、登山和欣赏金黄色的稻田。我也喜欢登山和野餐，我觉得一边登山一边欣赏漂亮的风景，让人感觉很快乐。我也是，秋天的时候，因为花开始慢慢地凋谢，叶子也都慢慢地变成了红色，让我感觉自己在加拿大旅游一样。我听说诗人在写诗的时候常用秋天来表达自己的难过，这是为什么？因为花凋谢了，代表美好的景色消失了，所以诗人常用花凋谢来表达自己美好的日子已经不再有了，或是国家灭亡了。原来是这样呀。而且凉凉的风和花谢的景色有着一种孤单凄凉的感觉。啊，对了，我有带月饼，你要吃吗？好啊，谢谢你，我从来没吃过月饼，这是我第一次吃月饼。真的假的？对呀，为什么要吃月饼呢？说来话长，下礼拜一是农历八月十五，是中秋节，我们家要烤肉，你要来吗？那天我再说月饼的故事给你听。好啊。คำศัพท์คำที่หนึ่ง秋天ฤดูใบไม้ร่วง秋天ฤดูใบไม้ร่วง秋天ฤดูใบไม้ร่วงคำศัพท์คำที่สองฮู้ไหว้หัวตงกิจกรรมกลางแจ้งฮู้ไหว้หัวตงกิจกรรมกลางแจ้งฮู้ไหว้หัวตงกิจกรรมกลางแจ้งคำศัพท์คำที่สามเตียวเสี่ยร่วงโรยเหี่ยวเฉาเตียวเสี่ยร่วงโรยเหี่ยวเฉาเตียวเสี่ยร่วงโรยเหี่ยวเฉาประโยคที่หนึ่ง秋天天气变凉了，很适合户外活动。ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงอากาศเริ่มเย็นเหมาะสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้ง。秋天天气变凉了，很适合户外活动。ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงอากาศเริ่มเย็นเหมาะสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้ง。ประโยคที่สอง，诗人常用花凋谢来象征美好的事消失。นักกวีมักใช้ดอกไม้ที่ร่วงโรยเป็นสัญลักษณ์สื่อเรื่องราวดีๆกำลังเลือนหายไป诗人常用花凋谢来象征美好的事消失นักกวีมักใช้ดอกไม้ที่ร่วงโรยเป็นสัญลักษณ์สื่อเรื่องราวดีๆกำลังเลือนหายไปรายการของเราในวันนี้ก็จบลงแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย